การเดินทางมาที่ร้านอ้วนกิ่งเพชรดอนเมืองโดยเข้าทางเขตดอนเมืองนะครับช่วงนี้ก็จะมีการก่อสร้างถนนนะครับทำถนนใหม่วางท่อใหม่ที่ถนนช่างอากาศอุทิศนะครับก็ต้องเลี่ยงทางไว้นิดนึงนะครับเข้าทางซอยช่างอากาศอุทิศซอย3นะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเสร็จก็เลี้ยวขวาเลยนะครับเข้าไปที่ซอยช่างอากาศอุทิศ3แยก4นะครับตรงไปเรื่อยๆจนสุดทางนะครับเพื่อจะไปที่แยกสิริสุขนะครับช่วงนี้มีก่อสร้างถนนเลยต้องมาทางเลี่ยงนะครับตรงมาเรื่อยๆจนถึงถนนประชาอุทิศนะครับก็จะเลี้ยวขวาเข้าแยกสิริสุขนะครับผมก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยเข้าแยกสิริสุขพอถึงแยกสิริสุขแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีครับเราจะเข้าถนนช่างอากาศอุทิศนะครับผมจะเห็นร้านป้าย168นะครับก็ถึงร้านอ้วนกิ่งเพชรดอนเมืองแล้วนะครับ